สวัสดีครับชื่อตัวนะครับวันนี้จะมาทำ Snow Laser ของโรงวินนะครับคุณพ่อบอกว่าผมเป็นคนนอนกรนดังมากกดว่าในใต้คอเลยครับเนื้อมันหย่อนก็เลยมีเสียงกรนโปรแกรมนี้มันก็คือเป็นเลเซอร์เหมือนกันจะช่วยทำให้เนื้อใต้คอเลยครับมันตึงทำให้แก้ปัญหาในการนอนกรนได้เหมือนกันถามว่าเจ็บไหมไม่เลยครับแค่คอแห้งนิดหน่อยแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ